เราไม่เคยเชื่อเลยว่าการเขียนจะทำให้เป้าหมายของเราสำเร็จได้จริงๆแต่หลังจากลองเขียนแพลนเนอร์มา6ปีแล้วก็ลองเขียนวิธีการตั้งเป้ามาหลายๆแบบเรารู้สึกว่าวิธีนี้นี่แหละที่มันทำให้เป้าเราเกิดขึ้นได้จริงๆวันนี้ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคการเขียนที่เราใช้ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกันนัทเนี่ยเขียนแพลนเนอร์ในการทำงานมาหลายปีนะคะซึ่งน่าจะประมาณ6ปีได้แล้วเพราะว่าออกแพลนเนอร์ของตัวเองมาแล้ว6เล่มเนาะแล้วก็รู้สึกว่าการเขียนมันเป็นอะไรที่ทรงพลังมากจนมันสามารถทำให้เราจัดระเบียบชีวิตจัดระเบียบเป้าหมายแล้วก็ทำให้เป้าหมายเราสำเร็จได้จริงๆก่อนที่จะรู้จักการเขียนตรงนี้มันก็มีหลายๆปีที่เราเคยตั้งเป้าหมายอะไรไว้สักอย่างหนึ่งแต่ก็รู้สึกว่าพอสิ้นปีแล้วมันก็ไม่ได้ทำอะไรสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้นซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่สำเร็จทั้งที่เราก็ตั้งใจใช้ชีวิตอย่างดีก็เลยจับจุดได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนประเภทที่มีความคิดเยอะแล้วมันมีความคิดที่ฟุ้งทำให้การเขียนเนี่ยเป็นตัวช่วยการจัดระเบียบความคิดของเราให้อยู่เข้าที่เข้าทางแล้วก็ทำให้ความคิดของเราเกิดเป็นแอคชั่นได้มากขึ้นการเขียนอย่างแรกที่น่าจะทำช่วงต้นปีตลอดนะคะแล้วก็แนะนำให้ทุกคนทำด้วยก็คือการเขียนวิชั่นบอร์ดนั่นเองคือเวลาคนพูดถึงวิชั่นบอร์ดมันอาจจะดูฟุ้งเฟ้อฝันหวานเพราะว่าตอนแรกก็รู้สึกเหมือนกันทำไมการเอารูปใน Pinterest มาแปะบอร์ดสวยๆมันถึงจะสามารถทำให้เป้าหมายของเราเป็นจริงได้นั่นไม่เคยมีเซตความเชื่อตรงนี้เลยจนไปอ่านหนังสือเล่ม Manifest นะคะ7ขั้นตอนสู่สิ่งที่ปรารถนาแบบใต้ยานหนังสือนิดนึงอ่านแล้วทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าการที่เราเห็นภาพตัวเองชัดมากแค่ไหนรู้สึกถึงมันได้มากแค่ไหนเราจะสามารถดึงดูดสิ่งที่เราอยากได้ให้เกิดขึ้นจริงเหมือนอย่างเช่นคนที่เป็นดีไซเนอร์หรือว่าคนที่แบบสมมติออกแบบเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากออกแบบโซฟาสักอันหนึ่งเขาก็ต้องมีภาพในหัวก่อนว่าเขาอยากจะออกแบบโซฟาอะไรมันถึงจะสามารถออกแบบมาเป็นชิ้นนั้นที่ใกล้เคียงกับที่เขานึกไว้ในหัวได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็เหมือนกันถ้าเกิดเราอยากได้เป้าหมายอะไรอยากจะให้ตัวเองเป็นคนแบบไหนอยากจะให้ตัวเองรู้สึกยังไงในปีนี้เราจะต้องมาเค้นมานึกภาพในช่วงต้นปีนี้ค่ะให้ออกได้มากที่สุดว่าเราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนเป็นแบบไหนเป้าคืออะไรในขั้นตอนนี้นะคะใครจะทำเป็นอนาล็อกแปะบอร์ดหรือว่าใช้กระดาษเนี่ยได้หมดเลยส่วนของนัทนะคะวิชั่นบอร์ดจะทำทุกปีใน iPad นะคะในแอป Good Note ที่เราใช้กันประจำเนี่ยแหละแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่เป็นตัวไวท์บอร์ดกระดาษลายขอบให้เราด้วยเราก็จะสามารถแปะสารพัดบอร์ดได้อย่างสนุกสนานนะคะแล้วก็ใครที่ทำบน Good Note เหมือนกันนัดแนบบอร์ดตัว Reflect อันนี้ไว้ให้ทุกคนทำด้วยนะคะสามารถดาวน์โหลดแล้วก็เอามาลองเขียนพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยซึ่งหนึ่งในขั้นตอนก่อนที่จะเขียน storyboard นะคะคือเราต้องมา reflect กันก่อนเพราะทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มปีใหม่เราจะต้องมาทบทวนในปี 2025 ก่อนนะคะว่าอะไรที่ได้ไปต่อแล้วก็สิ่งไหนที่ไม่ได้ไปต่อแบบไม่กี่คำถามเล็กๆประมาณนี้อย่างเช่นรู้สึกมีความสุขกับอะไรที่ได้ทำในปี 2025 แล้วทำไมถึงได้ทำสิ่งนั้นเราจะได้นั่งนึกด้วยค่ะว่าอะไรคือสิ่งที่เรารู้สึกแฮปปี้ภูมิใจที่ได้เกิดขึ้นในปี 2025 แล้วก็มานั่งเค้นกันว่าแล้วทำไมเราถึงสามารถทำให้เกิดสิ่งนั้นได้และแน่นอนว่าก็จะมีขั้วตรงข้ามนะคะก็คืออะไรในปี 2025 ที่เรารู้สึกว่าเราเสียใจที่ไม่ได้ทำมันและก็ต้องตอบให้ได้ด้วยว่าแล้วทำไมถึงไม่ได้ทำสิ่งนั้น2 คำถามนี้นะคะมันจะได้ช่วยลีดเราให้เรามาปรับเป็นเป้าหมายของปี 2026 ได้แบบ effective มากขึ้นหลังจากที่เขียน 2025 เสร็จแล้วก็จะไปต่อกันด้วยปี 2026 ด้วย 2 คำถามเล็กๆนะคะก็คืออะไรที่ได้ไปต่อและอะไรที่ไม่ได้ไปต่อเพราะว่าจริงๆในทุกๆปีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีแบรนด์ตัวเองใหม่หรือว่าเป็น New Year New Me ตลอดก็ได้บางครั้งพฤติกรรมบางอย่างของเราในปีที่แล้วมันอาจจะดีมากๆจนเราสามารถเอามาปรับใช้ในปีใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะทุกคนใช้เวลาตรงนี้ได้เลยหลังจากตอบคำถามตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาทำ Vision Board กันค่ะอย่างแรกคือเราจะมาสร้าง Memo Pad ทั้งหมดหลายๆแผ่นนะคะซึ่งก็จะมีจำนวนตามเป้าหมายที่เราอยากตั้งเลยและนั้นก็จะให้ Memo Pad เนี่ยแยกออกไปเป็นสีเราจะได้แยกเป้าหมายของเราได้ชัดเจนขึ้นทุกคนสามารถมาปรับสีหรือว่าความโปร่งใสอะไรตรงนี้ได้หมดเลยนะแล้วเราก็เขียนเป้าลงไปได้เลยค่ะว่าปีนี้เนี่ยเราอยากทำอะไรบ้างหรือว่าอยากจะทำเรื่องประมาณไหน
เป้าหมายที่เราอยากจะทำมีกี่ข้อก็ได้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยน่าจะตั้งอยู่ที่ประมาณ 3-4 ข้อมันจะได้ไม่เยอะเกินไปแล้วก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกายภาพก็ได้หรือว่าเป็นเกี่ยวกับ emotional ภายในตัวเราก็ได้นะคะคือบางทีเราอาจจะนึกไม่ออกว่าเราอยากได้อะไรเป็นของในปีนี้ใช่ไหมอันนั้นไม่เป็นไรเลยเราก็มาตั้งเป็น emotional ก็ได้ว่าปีนี้เราอยากจะเห็นเป้าหมายตัวเองเป็นคนยังไงอยากจะทำอะไรบ้างไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับสิ่งของก็ได้ค่ะอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะคะที่เป็น reference ในการหาชีวิตที่อยากใช้ไลฟ์สไตล์ที่อยากเป็นก็คือแอป Pinterest นั่นเองอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการเขียนเป้าหมายใน Vision Board ก็คือเราจะต้องเขียนให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ว่าเราอยากได้อะไรแล้วสิ่งที่เราอยากได้หน้าตามันเป็นยังไงถ้าเกิดเราอยากได้บ้านก็เขียนให้ชัดที่สุดเลยว่าบ้านเป็นยังไงกระเบื้องสีอะไรเราเข้าไปในนั้นเราแบบจะโดนแสงสาดยังไงหรือว่าในบ้านมันจะปิดทึบอะไรยังไงคือนึกภาพให้ออกมากที่สุดแบบแปะให้ละเอียดเขียนให้ละเอียดไม่ต้องเขินหรือแม้แต่การตั้งเป้าหมายที่เป็นตัวเราเองเราก็สามารถทำให้มันละเอียดที่สุดไปได้เลยว่าจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากขึ้นรู้จักปฏิเสธคนได้หนักแน่นมากขึ้นเป็นคนที่รู้สึกหนักแน่นในความชอบของตัวเองมากขึ้นเราได้ทำในสิ่งที่ชอบคือทำอะไรเขียนให้ละเอียดเลยค่ะนี่ค่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วอีกหนึ่งกิมมิคที่น่ารักนะคะเดี๋ยวนี้กูโน้ตเขาสามารถแปะสติกเกอร์ GIF ได้แล้วนะคือใน Pinterest อะค่ะเราไปพิมพ์ได้เลยว่าตัว GIF มันก็จะมีรูปภาพที่ขยับได้แบบนี้เป็นการขยับสั้นๆเราดาวน์โหลดมาเป็นแบบคล้ายๆรูปภาพ JPEG เลยอันนี้ก็คือนัดเองที่อยากจะอ่านหนังสือแบบทั้งวันทั้งคืนเราก็สามารถลากเอามาแปะได้เหมือนรูปภาพปกติเลยและน้องเขาก็จะเล่นดุกดิกอยู่ข้างในนะคะเป็นกิมมิคที่น่ารักมากอีกหนึ่งอย่างที่ต้องแนะนำเลยนะคะว่าการที่เราใช้ไวท์บอร์ดแล้วก็เมโมแพดอะไรแบบเนี้ยถ้าทุกคนเอาเอลิเมนต์อะไรก็ตามลากเข้ามาอยู่ในบริเวณเมโมแพดนะคะไม่ว่าจะเป็นลายมือรูปภาพอะไรเงี้ยเราสามารถลากตัวเมโมแพดได้เป็นเหมือนแผ่นกระดาษเดี่ยวๆแผ่นหนึ่งเลยเราไม่จำเป็นต้องใช้ลาเซอร์ทูคลุมเขาก็ได้นะทุกอย่างมันจะ snap อยู่ในกล่องเหมือนเป็นแผ่นกระดาษที่เราแปะสติกเกอร์ลงกระดาษแผ่นนี้จริงๆแล้วเราคลิกแค่อันเดียวเราก็ย้ายไปทั้งก้อนได้เลยเป็นกิมมิคที่เราใช้บ่อยมากๆในไวท์บอร์ดและถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่วัยเรียนแล้วแต่ก็ยังใช้เทปบ่อยๆนะคะคือจริงๆเทปอันนี้มันมีเอาไว้สำหรับปิดคำแล้วก็ใช้ซ้อมแบบท่องคำศัพท์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่านัดเอามาแปะเป็นแบบเทปจริงๆวาชีเทปน่ารักนะคะดูสิแล้วก็จะได้เป็น Vision Board 2026 ของเราแบบนี้เลยดูเป็นรูปเป็นร่างดูน่ารักจนอยากทำตามเนาะด้านล่างตรงนี้นะคะจะมีมินิแมปหรือว่าเป็นไกด์ให้เราดูคร่าวๆด้วยว่าเรากำลังเขียนอยู่ตรงไหนของไวท์บอร์ดเพราะว่าจริงๆมันสามารถขยายได้กว้างกว่านี้อีกนะอันนี้นะก็แปะ reference ตัว prompt Good Note AI อะไรไว้นะคะใช้งานง่ายเลยหลังจากที่ทุกคนเขียนบอร์ดของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากก็คือเราจะมาลงแอคชั่นในแพลนเนอร์กันเพราะว่าไม่ว่าจะคิดอะไรก็ตามในหัวไม่ว่าจะ manifest หนักแค่ไหนแต่ถ้าไม่เกิดการกระทำหรือว่าแอคชั่นเป้าเราก็ไม่เกิดยังไงก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นการ manifest ให้เป้าเป็นจริงนะคะนอกจากคิดให้ชัดแล้วจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอด้วยซึ่งการลงแอคชั่นเนี่ยเราจะไปลงกันใน planner จะเป็น planner ที่ทุกคนมีอยู่แล้วก็ได้หรือว่าอันนี้นัทจะใช้เป็นเล่ม planner ปี 2026 ของร้านนัทเองนะคะที่นัทใช้เขียนทุกปีหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะลองเจนจาก Good Note AI ก็ได้นะคะเพราะว่าน้องจินนี่จ๋าของเราเนี่ยสามารถ generate template ได้คือทุกคนใส่พร้อมลงไปได้เลยว่าอยากจะได้ template แบบไหนเป็น monthly yearly weekly study template habit tracker คือใส่ไปได้เลยใส่ธีมสีอะไรไปได้เลยเขาก็จะเจนออกมาน่ารักแบบนี้ให้ค่ะขนาดเป็น yearly มายังทำได้เลยน่ารักมากและโทนสีคือเป็นโทนเดียวกันอันนี้นัดลองให้เขาเจนแบบไม่ต้องใส่วันที่นะคะเขาก็เลยเอามาเป็น blank ให้แบบนี้แล้วเราก็ค่อยไปใส่วันที่กันอีกทีเนี่ยค่ะทุกคนเอาไปลงแอคชั่นได้เลยส่วนตัวที่นัดเขียนแพลนเนอร์มา6 ปีเนี่ยนัดรู้สึกว่าเทมเพลตที่สำคัญจริงๆในการจัดระเบียบแล้วก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะมันจะมี3อันหลักๆก็คือ yearly รายปี monthly รายเดือนแล้วก็มาจบที่ weekly รายสัปดาห์แค่นั้นจบไม่ต้องกังวลว่าการเอาแอคชั่นไปลงแพลนเนอร์แล้วมันจะต้องเขียนอะไรเยอะแยะมันไม่ซับซ้อนเลยการที่เราจะเขียนแอคชั่นลงไปในแพลนเนอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเอาเป้าหมายใหญ่ที่สุดที่เราตั้งไว้ในโพสต์อิทไปเขียนนะแต่ว่าเราจะต้องทำให้เป้าหมายใหญ่อันนั้นของเราแตกมาเป็นอันเล็กๆให้ได้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่เราจะได้เอาไอ้อันเล็กๆอันนั้นมาเป็นแอคชั่น
สมมุติว่านัดตั้งเป้าหมายไว้ว่านัดอยากจะทำให้ TikTok IG หรือว่าช่องโซเชียลมีเดียของเราเติบโตขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนัดจะแตกเป้าวันนี้ยังไงให้ได้บ้างก็คือเราจะต้องมีคนเห็นเรามากขึ้นมี Subscribe เพิ่มขึ้นมี follower เพิ่มขึ้นแล้วทำยังไงให้ follower เพิ่มขึ้นก็คือแปลว่าต้องลงคลิปให้มากขึ้นคอนเทนต์ให้หลากหลายขึ้นแล้วทำยังไงให้คอนเทนต์หลากหลายขึ้นก็คือต้องลงคลิปให้บ่อยขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้จากที่ลองแตกมาไอ้คำว่าเจ้าลงคลิปให้บ่อยขึ้นอันเนี้ยคืออันที่เล็กที่สุดที่แตกมาได้จากของเป้าใหญ่นะคะแล้วมันก็จะค่อยๆเป็นแกะเชื่อมโยงขึ้นไปหาเป้าใหญ่เองหรือตั้งเป้าว่าอยากออกกำลังกายแบบผสมผสานให้แข็งแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นจากเดิมปีที่แล้วนะจะออกเพียทิสอย่างเดียวก็จะไม่ได้แล้วทำยังไงให้ออกกำลังกายแบบผสมผสานได้มากขึ้นก็คือนะจะต้องออกทั้งคาร์ดิโอกับเวทให้มากขึ้นแล้วจะออกยังไงดีให้คาร์ดิโอกับเวทมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะก็จะแบ่งไปออกเสาร์นึงเป็นเวทเสาร์นึงเป็นคาร์ดิโอแบบนี้ค่ะแบบซอยยังไงก็ได้ให้มันเหลือเล็กที่สุดวิธีการลงแอคชั่นนะคะเราจะลงที่หน้า yearly เป็นอันดับแรกเพราะว่าแต่ละเป้าหมายจริงๆเราสามารถแบ่งทำได้นะ3เดือนแรกอาจจะเป็นเป้าหมายที่1 3เดือนถัดมาอาจจะเป็นเป้าหมายที่2เพราะว่าจริงๆแล้วใน1ปีค่ะมันอาจจะมีบางช่วงที่เรารู้สึกว่านี่แหละเป็นช่วงที่มีไฟที่สุดในการที่จะทำเป้าหมายอันนี้เราเอามาแยกตรงนี้ได้เลยอย่างอันนี้เนี่ยน่าจะให้ไฮไลท์สีน้ำตาลเป็นตัวแทนของเป้าอยากทำช่องนะคะส่วนสีเหลืองจะเป็นเป้าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วเราจะลองเอา2สีเนี้ยมาลงแอคชั่นกันซึ่งเทมเพลตต่อไปที่จะลงแอคชั่นก็คือมันลี่นั่นเองถ้าเกิดมาคิดดูว่าเราอยากจะทำช่องให้มากขึ้นเราจะต้องทำอะไรบ้างแล้วแอคชั่นเล็กที่สุดที่เราเขียนออกมาได้ก็คือการลงคอนเทนต์ให้บ่อยขึ้นใช่ไหมคะนั่นก็เลยคิดแล้วว่าการลงคอนเทนต์ให้บ่อยขึ้นน่าจะลงทุกวันเสาร์แล้วก็เว้นฟันปลาออกมาห่างสักหน่อยก็จะเป็นลงคอนเทนต์อีกทีวันพุธเนาะอันนี้เราก็ได้แล้ววงกลมสีน้ำตาลคือวันที่น่าจะต้องลงคอนเทนต์ให้มากขึ้นส่วนไฮไลท์สีเหลืองนะคะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพการออกกำลังกายเนาะที่เราตั้งเป้าว่าอยากจะออกแบบผสมผสานมากขึ้นนัทก็เลยจะเอาเป้านี้เนี่ยมาแตกให้อยู่ในวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ก็คือเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันออกกำลังกายค่ะและหลังจากนี้ถ้าเกิดใครมีอีเวนต์อะไรมี to do list หรือว่านัดหมายอะไรประจำวันที่จะต้องลงในมันลี่อะค่ะก็ลงไปได้เลยตามปกติแต่ว่าเราก็จะเห็นชัดเจนแล้วแหละว่าเป้าหมายของเราในเดือนนี้เราต้องทำวันไหนบ้างแล้วก็ซอยย่อยลงมาอีกก็คือการลงไปที่ weekly ค่ะเทียบกับตัว monthly ได้เลยที่เราจะลงคอนเทนต์ทุกวันเสาร์ใช่ไหมคะอันนี้ก็เลยลองมาร์คให้ดูคร่าวๆว่าวันเสาร์จะต้องลงแล้ววันพุธก็ต้องลงคอนเทนต์เหมือนกันแล้วถ้าเกิดคิดตามจริงๆแล้วว่าจะลงคอนเทนต์ได้สักอันนึงต้องทำอะไรบ้างอย่างแรกของนัทก็คงจะต้องมีคิด storyboard ก่อนหลังจากนั้นก็คือไปถ่ายทำและตบท้ายสุดก็คือการตัดต่อนะคะมันจะเป็น3ขั้นตอนหลักๆนี้ที่จะทำให้นัทได้คลิปออกมาสักอันหนึ่งเพราะฉะนั้นก้อนใหญ่เลยที่นัทจะได้จากวันเสาร์เนี่ยคือนัทจะได้ลงคลิป TikTok แน่นอนเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าไอ้เจ้า3สเต็ปเนี่ยมันก็จะต้องไปอยู่ในวันเสาร์อื่นๆที่นัทจะลงคอนเทนต์ด้วยเหมือนกันและเจ้า3สเต็ปเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะต้องไปอยู่ในวันอื่นที่มีไฮไลท์สีน้ำตาลด้วยเหมือนกันก็คือวันที่นัทได้ลงคอนเทนต์นะคะแต่ว่าบางทีอะค่ะกิจวัตรประจำวันของเราก็ไม่ได้เอื้ออำนวยสำหรับทุกสเต็ปที่เราจะทำได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็สามารถย้ายได้นะอย่างวันพุธอย่างเงี้ยเป็นวันทำงานนะก็อาจจะคลุมเอา2สเต็ปแรกไปอยู่วันอื่นเพราะฉะนั้นวันพุธเนี่ยก็จะเหลือแค่การตัดต่ออย่างเดียวและแต่ยังไงท้ายที่สุดแล้ววันพุธก็จะต้องได้ลงคลิป TikTok แน่นอนนี่แหละค่ะสเต็ปมันจะเป็นประมาณนี้นั้นมาดูอีกเป้าหมายหนึ่งกันที่เราแพลนกันไว้ว่าเราจะออกกำลังกายแบบผสมผสานคือไฮไลท์สีเหลืองเนาะเพราะฉะนั้นไฮไลท์สีเหลืองที่อยู่เสาร์อาทิตย์เราก็ต้องมาลงเหมือนกันค่ะตอนนี้เราแน่นอนแล้วว่าทุก weekly นะคะเราต้องได้ออกกำลังกายเสาร์อาทิตย์เพราะฉะนั้นเราก็มาแบ่งกันว่าผสมผสานอะเสาร์อาทิตย์เราจะออกอะไรดีก็จะแบ่งเป็นคาร์ดิโอ60นาทีวันนึงแล้วก็เป็นเวท60นาทีอีกวันนึงแบบนี้เนาะอันนั้นก็จะ copy เขานะคะไปอยู่ในเสาร์อาทิตย์ของวีคอื่นๆเลยแบบนี้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นใน weekly ของเราเนี่ยไม่ว่าวันหนึ่งเราจะต้องทำอะไรก็ตามอย่างเช่นเราอาจจะต้องทำความสะอาดบ้านเราอาจจะต้องไปหาเพื่อนเราอาจจะต้องไปประชุมกับหัวหน้าไม่ว่าจะมีอีเวนต์แทรกหรืออะไรก็ตามนะคะมันแทรกได้แต่เราต้องมา priority เรียงลำดับความสำคัญกันว่าจะทำยังไงให้ทั้งการออกกำลังกายและสเต็ปการลงคลิป TikTok ของนัทมันยังคงอยู่ในวันที่เราเขียนไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะมันก็จะเป็นกระบวนการย้ายก้อนคือเราจะไม่ย้ายเป้าหมายหลักของเราที่เราเขียนไว้ก่อนนะคะแต่ว่าเราจะไปย้ายไอ้เจ้าอีเวนต์หรือว่า to do list
อันเล็กๆย่อยๆตรงนี้แหละเราอาจจะย้ายเอามาทำแต่เช้าคือเจ้าทาร์กตรงนี้ย้ายได้หมดเลยแต่สิ่งที่เราจะไม่ย้ายคือเป้าหมายของเรา2อันตรงนี้ใครที่เขียนแพลนเนอร์แบบนี้ใน GoodNote นะคะบางทีเราสามารถไปถาม GoodNote AI ได้นะบางทีนะก็ชอบไปถามเขานะคะว่าแบบถ้าเกิดเราอยากจะทำตามเป้าหมายอันนี้เราต้องทำ habit อะไรเพิ่มเติมอยากสุขภาพดีขึ้นต้องทำอะไรเพิ่มอีกดีอันนี้เขาก็เจนเป็น habit ออกมาให้ว่านอนหลับให้เพียงพอยืดกล้ามเนื้อแล้วก็หลีกเลี่ยงการเล่นโทรศัพท์เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็เอามาเขียนเพิ่มได้เป็น to do list ที่เราต้องทำนะคะแล้วก็การแยกสีไฮไลท์เอามาจุดๆข้างหน้าตรงนี้ก็ทำให้เราแยกกิจกรรมได้ดีนะคะเพราะว่ามันก็จะตรงตามสีเป้าหมายที่เราทำไว้ใน yearly เลยเพราะฉะนั้นหลักๆการลงแอคชั่นของเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะส่วนต่อไปนะคะเป็นส่วนที่ยากที่สุดแต่ว่าพอทำเป็นแล้วก็รู้สึกฟินมากแล้วมันก็ทำให้ชีวิตของนัทดีขึ้นจริงๆก็คือการลืมเป้าใหญ่ไปเลยคืออาจจะนึกไว้ได้บ้างแต่ว่าไม่ต้องไปโฟกัสอะไรกับเป้าใหญ่แล้วค่ะเพราะสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสหลังจากเนี้ยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่365จนครบปีก็คือโฟกัสทีละวันว่าวันเนี้ยที่เราเขียนแพลนเนอร์ลง weekly ไปตรงเนี้ยวันเนี้ยวันนั้นเราต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ให้ความสำคัญกับเป้าหมายที่เราเขียนไว้เป็นอันดับแรกนะคะเพราะฉะนั้นบางทีทุกคนจะรู้สึกว่าเนี่ยอะไรก็ตามที่เราเขียนลงไปในวันนั้นนะเราทำได้ไม่ครบสักอย่างเลยเราผัดวันประกันพรุ่งเราเลื่อนเขาไปวันอื่นอย่างเงี้ยแต่เราควรจะ priority แล้วก็จัดลำดับความสำคัญว่าเราได้ทำไอ้เจ้าก้อนเล็กที่สุดที่เป็นโกของเราที่เราเขียนไว้หรือเปล่าถ้าเราได้ทำถ้าเราได้ลงคลิป TikTok ถ้าเราได้ออกกำลังกายคาร์ดิโอ60นาทีณวันที่เขียนไว้ตรงนั้นน่ะสำหรับนั้นนะถือว่าอันนั้นคือ complete สำหรับวันแล้ววันนั้นให้คะแนนชมตัวเองได้เต็มที่เลยว่าวันนี้คุณเก่งมากถึงแม้ว่างานเราอาจจะไม่เสร็จก็ตาม ทุกอย่างมันสามารถยืดหยุ่นได้นะคะแต่ก็ในเมื่อเราตั้งเป้าอันนี้ไว้เราก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับเป้าหมายของเราก็เหมือนเป็นการแบบให้ความเคารพตัวเองในอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าเราสัญญาอะไรกับตัวเองไว้ก็แบบจะพยายามทำให้ได้เพื่อเขาและการที่เราโฟกัสไปทีละวันเรื่อยๆแบบนี้ค่ะมันก็จะเป็นอีกหนึ่งการฝึกเหมือนกันว่าเราต้องฝึกอดทนกับความซ้ำซากให้ได้เพราะว่าการที่เป้าหมายเราจะเกิดเนี่ยบางทีมันก็เกิดจากการที่เราทำชิ้นเล็กๆแบบนี้รวมกันไปเรื่อยๆจนมันกลายเป็นก้อนใหญ่ท้ายปีเพราะฉะนั้นยิ่งเราเริ่มเร็วเท่าไหร่แล้วเราก็สะสมทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแน่นอนว่าสิ้นปีเนี้ยไอ้เจ้ากล่องสี่เหลี่ยมโกใหญ่ของเรามันจะต้องเต็มมากขึ้นไม่มากก็น้อยเราทำไปเลยเราทำจนลืมไปเลยว่าเป้าเราคืออะไรไม่ต้องไปโฟกัสยังไม่ต้องวัดผล 2-3 เดือนแรกก็ได้รอไปแบบเห็นความเปลี่ยนแปลงช่วง6เดือนไปเลยเกิดมากเกิดน้อยไม่รู้แต่ว่าก้อนสี่เหลี่ยมที่เป็นโกของเราต้องเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแน่ๆหวังว่าทุกคนจะเห็นไอเดียการเขียนเพื่อตั้งเป้าหมายอันนี้มากขึ้นนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครชอบข้อไหนก็สามารถนำไปปรับใช้ในเวของตัวเองได้เลยอย่าลืมนะคะว่าไวท์บอร์ดตัวนี้เรามีแชร์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยเผื่อจะได้เอาไปเขียนกันแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะลงแอคชั่นในเล่มปี 2026 ที่นัดใช้เขียนนะคะตอนนี้มีวางขายที่ Marketplace เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถไปเสิร์ช The Butter and Scott ข้างในได้เลยแล้วใน Marketplace ก็ยังมีแพลนเนอร์ปี 2026 กับเทมเพลตอื่นๆให้เลือกช้อปปิ้งอีกเยอะเลยนะคะแบบตัวการ์ตูนอะไรงี้ก็มีน่ารักมากไปเลือกที่ชอบกันได้เลยหวังว่าจะเขียนสนุกแล้วก็แฮปปี้กับการตั้งเป้าหมายนะคะไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ